สวัสดีค่ะทุกคนแล้วคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวจันทบุรี2 วัน 1 คืนค่ะ No sleep, my veins run dry, I'm empty. I can't see, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering, how far did you go in 7 months?ที่จันทบุรีนะคะก็คือมาง่ายมากอยู่ภาคตะวันออกของไทยนะขับรถจากกรุงเทพมาไม่นานค่ะ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเองแล้วที่เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีที่เที่ยวเยอะมากๆส่วนจะมีที่ไหนนั้นยังไงฝากติดตามในคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบพาเที่ยวจังหวัดต่างๆแบบเรานะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องเที่ยวเจอร์นี่ไว้ด้วยนะคะไปค่ะเราไปเที่ยวจันทบุรีกันดีกว่าไปYou're happy and don't think that much about me. Here I am not known how to move on. และจุดแรกที่เราจะพาทุกคนมาดูนะคะก็คือจุดชมวิวเนินนางพญาค่ะนี่เราจะจอดรถด้านล่างนะทุกคนแล้วเราก็เดินขึ้นมาตรงนี้สวยมากคือเส้นนี้เราจะเห็นแบบว่ามุมของถนนนะคะที่เรียบกับทางทะเลแล้วก็เรียบกับทางเขาแบบนี้เลยเป็นวิวที่สวยมากจริงๆค่ะจุดชมวิวเนินนางพญาค่ะจุดชมวิวเนินนางพญาตั้งอยู่บริเวณริมถนนเฉลิมบูรพาชลทิศหาดคุ้งวิมานในจังหวัดจันทบุรีตรงนี้ถือเป็นจุดชมวิวยอดฮิตที่สามารถมองเห็นถนนเลียบทะเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคนที่มาเที่ยวที่นี่นิยมมาคล้องกุญแจคู่รักกันเรามาเที่ยวช่วงสายๆแดดไม่ร้อนมากแต่ถ้าใครมีเวลาแนะนำให้มาช่วงเย็นจะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินบรรยากาศดีไปอีกแบบจากจุดชมวิวเนินนางพญาขับรถต่อมาอีกนิดก็จะถึงโบสถ์สีน้ำเงินวัดปากน้ำแขมหนูหน้าทางเข้าจะมีป้ายอยู่ถ้าเจอแบบนี้มาถูกทางแล้วขับเข้าไปได้เลยและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โบสถ์สีน้ำเงินค่ะของจังหวัดจันทบุรีนะคะโบสถ์นี้นี่ก็คือดังมากๆเพราะว่าตัวโบสถ์เนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำเงินทั้งหลังเลยซึ่งคนก็เลยนิยมมาถ่ายรูปกันที่นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันด้วยค่ะวัดปากน้ำแขมหนูหรือโบสถ์สีน้ำเงินสร้างด้วยเซรามิกสีน้ำเงินและสีขาวแต่เดิมตัวโบสถ์หลังเก่าสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2489 แต่ด้วยความที่ตั้งอยู่ติดกับทะเลโดนน้ำเค็มกัดกร่อนจนชำรุดทรุดโทรมทางวัดและชาวบ้านจึงร่วมมือกันสร้างโบสถ์ใหม่ขึ้นในปี 2534 เป็นเซรามิกเคลือบชั้นปูนที่มีความแข็งแรงและคงทนมากกว่าจุดเด่นของตัวโบสถ์คือมุมบันไดทางขึ้นด้านหน้าที่จะมีพญานาค5 เสียนผนังด้านในพระอุโบสถจะเป็นภาพที่เกี่ยวกับวรรณคดีชาดกและพระมหาชนกพระประธานด้านในจำลองแบบมาจากพระพุทธชินราชการแกะสลักรอบตัวโบสถ์สวยงามและเป็นงานฝีมือที่ละเอียดมากเป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะและที่สุดท้ายของวันนี้นะคะเรามาจบกันที่อาสนาวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนค่ะซึ่งที่นี่นะคะจะเป็นโบสถ์ของโรมันคาทอลิกแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้แล้วนะทุกคนเพราะว่าเรามาไม่ทันเขาเปิดให้เข้าไปด้านในถึงแค่ประมาณช่วงบ่าย 3เท่านั้นเองอันนี้เรามาเกินเวลาเขาแล้วค่ะก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศรูปด้านนอกนะคะให้ดูก็คือที่โบสถ์เนี้ยจริงๆก็คือมีความสวยงามแล้วก็เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีเลยนะโบสถ์นี้เขามีการสร้างที่เหมือนกับสถาปัตยกรรมแบบโกธิกมีการสร้างเรียนแบบเหมือนกับโบสถ์นอตรดัมของทางฝรั่งเศสแบบนี้ค่ะก็เลยจะมีรูปทรงที่สวยงามมากๆเลยหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปเดินไปเพื่อไปเที่ยวที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์กันค่ะก่อนที่จะจบวันนี้แล้วก็กลับไปเข้าที่พักกันค่ะข้าม
มาฝั่งชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์กันแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเรามาช้าเกินไปก็คือร้านส่วนใหญ่แถวนี้ก็คือเขาปิดกันหมดแล้วค่ะเหลือเปิดแค่ไม่กี่ร้านแล้วตอนที่เราเดินมาเนี่ยก็คือเขากำลังปิดกันอยู่เลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพอแค่นี้แล้วก็กลับที่พักกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาเที่ยวที่ตรงนี้กันใหม่นะคะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักเลยค่ะและสำหรับที่พักของเราในทริปจันทบุรีนี้นะคะเราพักกันที่ Maldives Beach Resort จันทบุรีค่ะซึ่งที่พักเนี้ยเราเคยมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะคะแต่จะต้องบอกทุกคนเลยค่ะว่าตอนนี้เขารีโนเวทใหม่ทุกอย่างใหม่คือจริงๆที่พักตอนนั้นที่เรามานะคะก็จะมีห้องใหม่มาแล้ว3ห้องด้วยกันที่เราเคยรีวิวไว้ในคลิปก่อนนะคะไปดูกันได้เลยแต่ว่าตอนนี้ทุกคนคือเขารีโนเวททั้งด้านหน้าล็อบบี้มีคาเฟ่ใหม่นะคะแล้วก็ห้องที่เรามาพักครั้งนี้ก็คือห้องใหม่ที่อยู่บนตึกด้วยเดี๋ยวเราจะมีรีวิวที่พักของ Maldives Beach Resort แยกอีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะกดดูตรงนี้ได้เลยเช้าวันนี้นะคะเราก็กลับมาที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อมาเดินเล่นนะคะในตลาดแถวนี้นะคะที่เขาจะมีร้านขายของแล้วก็มีร้านขนมร้านของฝากแล้วก็มีคาเฟ่อะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ไปด้วยกันเลยค่ะร้านท่ามาจันนะคะทุกคนก็คือเป็นร้านดังที่อยู่ตรงนี้เลยนะใครมาก็คือต้องแบบมาแวะทานอะไรกันแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะมีเปิดเป็นโรงแรมด้วยนะคะเป็นที่พักอันนี้เดินมาอีกสักนิดนึงนะคะจากร้านท่ามาจันเราก็จะมาถึงบ้านหลวงราชมัยตรีค่ะซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับด้านในเขาก็จะคล้ายๆพิพิธภัณฑ์นะคะจะมีแบบพวกประวัติอะไรอย่างนี้ต่างๆไว้ให้เราเข้าไปดูเข้าไปอ่านศึกษาได้ค่ะ I see the light shining on the stage This is what I imagine every day 작은 한 뼘짜리 공간 속 꿈을 노래하는 거울 속에 난 그 무대 위에 더 자유로운 듯ในนี้นะเขาก็จะมีแบบพวกของโชว์นะคะเป็นของโบราณจริงๆเลยภาชนะดินเผานะนี่เครื่องถ้วยจีนอะไรต่างๆนะคะเหรียญทองแดงสมัยก่อนนะทุกคนอันนี้เป็นลูกคิดนะคะไหนใครเกิดทันสมัยใช้ลูกคิดเลขบ้างส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องคิดเลขแต่อันนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะแล้วก็ใช้ไม่เป็นด้วยไม่รู้เขาใช้กันยังไงที่นี่จะมีชั้น2ด้วยนะคะแต่ว่าด้านบนเนี่ยจะสำหรับเฉพาะแขกที่เข้าพักค่ะก็คือที่เนี่ยเขาเปิดเป็นที่เข้าพักเป็นโรงแรมด้วยนะห้องราคาเริ่มต้นที่แบบพันนิดๆเท่านั้นเองค่ะแล้วเราก็เดินมาถึงร้านไอศครีมตราจรวดแล้วค่ะทุกคนอ๋อแข็ง มันแข็งอันนี้มันเป็นแบบว่าไอศครีมกระเบื้องทุกคนมันจะมีแบบว่าเคลือบความกรุบกรอบด้านนอกแล้วก็ด้านในเขาก็จะเป็นเนื้อไอศครีมแบบที่เราเคยกินนะแต่อันนี้เขาจะเคลือบแบบมันแข็งด้านนอกอะกัดไม่ออกอะโอ้หักไหมอะไรหักฟันระหว่างฟันกับไอติมอะไรหักก่อนกันโอเคได้แล้วไอศครีมจรวดนี่รสอะไรครับอันนี้เป็นรสทุเรียนนะคะ
อีกคนนึงเขาซื้อนี่รสชาไทยมาเดี๋ยวให้ดูชาไทยออกมาสีเหมือนกันเพราะว่ามันเคลือบมาเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นแบบใหม่เป็นแบบเคลือบเดี๋ยวลองกินดูก่อนร้านไอศครีมจรวดเนี่ยจะเป็นโรงงานผลิตไอศครีมด้วยเครื่องจักรแห่งแรกของจันทบุรีนะคะต่อมาก็ได้มีการพัฒนาให้มีหลายรสชาติหลายรูปแบบหลายสไตล์มากยิ่งขึ้นก็เลยเป็นที่โด่งดังนะคะขายดีมากทั้งในจังหวัดจนไปถึงจังหวัดข้างเคียงด้วยต่อมาเนี่ยพอเหมือนกับคนเริ่มมาเที่ยวที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์เนี่ยก็เลยมีคนมารู้จักร้านไอศครีมตราจรวดมากขึ้นแล้วนักท่องเที่ยวเวลามาเที่ยวที่นี่ทุกคนก็เลยจะต้องมาแวะซื้อไอศครีมที่ร้านนี้กันค่ะอันนี้เป็นบ้านเรียนรู้ชุมชนนะคะของชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ข้างในก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่มีเวิร์กช็อปมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะทุกคนแล้วก็มีการแบบจัดแสดงประวัติความเป็นมาแหละเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันวิธีการทำถุงหอมเป็นเวิร์กช็อปนะคะก็คือบริเวณนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าชุมชน3วัฒนธรรมเนี่ยก็คือชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะซึ่งแถวเนี้ยก็จะมีชาวไทยดั้งเดิมชาวจีนแล้วก็ชาวยวนเนี่ยอาศัยอยู่รวมกันโดยชาวไทยกับชาวจีนก็จะนับถือศาสนาพุทธแต่ว่าคนละนิกายกันนะชาวไทยก็จะนิกายเถรวาทชาวจีนก็จะนิกายมหายานส่วนชาวยวนเนี่ยก็จะนับถือศาสนาคริสต์ค่ะเขามีชั้น2ด้วยนะทุกคนเดินขึ้นมาชั้น2อะค่ะแต่ชั้น2ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็จะเป็นแบบกรอบภาพนะคะกรอบรูปแสดงถึงการสร้างอาคารในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีตำนานชื่อเมืองจันทบูรณ์ด้วยนะทุกคนเขาบอกว่าจันทบูรณ์เนี่ยก็คือเล่ากันว่าแต่ก่อนเป็นเมืองที่มีต้นจันทร์แล้วก็ต้นตะบูรณ์มากนะคะแต่ก่อนชื่อจันตะบูรณ์นะแล้วก็อาจจะมีการเพี้ยนมานิดนึงนะจนปัจจุบันก็เลยเป็นชื่อว่าจันทบูรณ์ค่ะก่อนกลับเราแวะมาเติมคาเฟอีนกันที่คาเฟ่ร้านนี้กันก่อนนะคะสัก1 กลุ่มคนละแก้วอะไรแบบนี้ร้านนี้ก็คือร้านเติมนี่เองค่ะแล้วบ่ายวันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่เกาะเปิดจังหวัดจันทบุรีค่ะซึ่งเกาะนี้จะมีจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยนะคะเป็นแบบทางบันไดหินลงหน้าผาอะไรแบบนี้ซึ่งเราเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วโดยวิธีการมาเที่ยวที่นี่นะคะเราจะขับรถมาจอดที่วัดเกาะเปิดค่ะแล้วก็มีค่าทำบุญนิดหน่อยอันนี้ตามจิตศรัทธาเลยนะคะแล้วเราก็เดินตามป้ายมาเรื่อยๆชื่อป้ายก็คือต้องมาจุดชมวิวผาสุกนิรันดร์ค่ะทุกคนซึ่งจะมีคาเฟ่ที่เป็นข่าวอยู่ณตอนนี้ด้วยนะคะเราเดินผ่านมาเรื่อยๆตามทางค่ะทางค่อนข้างลำบากแล้วก็แบบอาจจะดูเหมือนจะไม่ใช่นิดนึงแต่ว่ามันใช่ค่ะเราถ่ายทางเดินมาให้ทุกคนดูแล้วว่าถ้าทุกคนมาเดินทางนี้คือถูกแน่นอนแล้วเราจะต้องเดินผ่านร้านคาเฟ่ที่เป็นข่าวนะคะเดินทะลุไปอีกเพื่อที่จะไปผาสุกนิรันดร์ไปยังจุดชมวิวค่ะซึ่งเราก็เดินผ่านไปถ้าใครจะมาขอเตือนไว้ก่อนเลยว่ายุงทางเข้าค่อนข้างเยอะและคำเตือนก็คือตอนนี้เขาปิดแล้วค่ะเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายรูปยังจุดชมวิวผาสุกนิรันดร์ได้อีกแล้วคือเขาปิดไม่รู้ด้วยเหตุอะไรไม่รู้ว่าเป็นเพราะข่าวหรืออะไรหรือว่าเขาปิดปรับปรุงซ่อมแซมไม่รู้อะ
แต่ว่ามันปิดทุกคนก็ค่อนข้างเสียใจนิดนึงเพราะว่าก็เดินทางมาอย่างยากลำบากเดินขึ้นเขามานู่นนี่นั่นแต่ก็นั่นแหละค่ะเรามาถ่ายอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันนะคะวันที่เรามานี่ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนนะทุกคนถ้าใครจะมาก็ดูดีๆนะคะว่าเขาเปิดใหม่แล้วหรือยังอย่าพลาดแบบเรานะแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งหมดหวังค่ะเรากลับไปนั่งในรถเพื่อหาข้อมูลใหม่จนเจอว่าจุดชมวิวผาสุกนิรันดร์ยังสามารถไปได้นะทุกคนแต่ว่าจะต้องเข้าอีกทางหนึ่งก็คือไปทางศาลกรมหลวงชุมพรแล้วเดินมาตามทางนี้ก็จะเจอจุดชมวิวที่มีชิงช้าให้นั่งลองเดินต่อไปอีกนิดเราก็จะถึงจุดชมวิวผาสุกนิรันดร์แล้วเขาทำดีขึ้นกว่าตอนที่เราเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วอีกครั้งก่อนที่มาตรงนี้ยังเป็นแค่พื้นดินแล้วมีเก้าอี้สีวางไว้แค่นี้เลยตอนนี้เป็นระเบียงพื้นไม้สีขาวค่อนข้างโทรมอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเราได้มาเห็นวิวบันไดตรงนี้ตามความตั้งใจแล้วสำหรับตอนนี้เราก็ขอจบคลิปเที่ยวจันทบุรีแบบ2 วัน 1 คืนในแบบฉบับเที่ยวเจอร์นี่ไว้เท่านี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องเที่ยวเจอร์นี่ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ